ธรรมะไม่ใช่ฟังไปเรื่อยๆแล้วมันจะเข้าใจนะมันเข้าหูก็ไปเข้าสมองไปจำไว้มันสู้กิเลสไม่ได้กิเลสมันอยู่ในใจเรางั้นธรรมะเนี่ยต้องภาวนาให้มันเข้าถึงจิตถึงใจจริงๆถึงจะสู้กิเลสได้นี่ส่วนใหญ่พวกเราภาวนานะมันไม่ถึงใจใจเราฟุ้งซ่านหาความสงบสุขไม่ได้นี่จะมาภาวนาให้ถึงจิตถึงใจนะขั้นแรกก็ฝึกให้มันได้จิตใจของตัวเองซะก่อนให้ได้จิตใจแล้วเอาจิตใจนั้นนะไปเรียนรู้ความจริงของธรรมะวิธีที่เราจะได้ใจของเรามาก็มีวิธีใจของเราปกติร่อนเร่หนีไปเที่ยวตลอดเวลาหาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้ใจลอยใจฟุ้งซ่านอะไรอย่างเงี้ยไม่มีวันที่จะเข้าใจธรรมะได้หรืออยากจะให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัวไปนั่งเพ่งนั่งจ้องไว้ใจเคร่งเครียดใจเคร่งเครียดก็ไม่เกิดปัญญาอะไรหรอกลำบากเปล่าๆเรียกอัตตากิลมัฏฐานุโยคทำตัวเองให้ลำบากเท่าที่หลวงพ่อดูนะงานที่ยากที่สุดสำหรับนักปฏิบัติเราก็คือการฝึกให้เราได้ใจที่เหมาะกับการเจริญปัญญาใจที่เหมาะกับการเจริญปัญญานี่แหละครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อนะรุ่นเก่าๆนะท่านเรียกว่าจิตผู้รู้ธรรมชาติของจิตเป็นผู้รู้อารมณ์แต่จิตของคนทั่วไปที่ไม่ได้ฝึกนะมันไม่แค่รู้อารมณ์นะมันเข้าไปอินกับอารมณ์ได้นะมันหลงอารมณ์ตัวอารมณ์ก็ตัวโลกนั่นแหละก็หลงโลกนี่เราต้องมาฝึกตัวเองให้ใจมันถอนตัวออกจากโลกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูเราถึงจะเห็นความจริงของกายของใจเราได้วิธีการไม่ยากอะไรหรอกทำกรรมฐานไปสักอย่างหนึ่งนะที่เราถนัดอะไรก็ได้ทำกรรมฐานไปแล้วก็คอยรู้เท่าทันจิตใจตนเองเวลาใจเราหนีไปเนี่ยคอยรู้ทันในพวกเราทดสอบนะว่าใจเราจะหนียังไงลองนั่งท่องพุทโธพุทโธไปในใจไปลองทดลองดูสัก2 นาทีเห็นหรือยังไม่ถึง2 นาทีก็หนีแล้วส่วนใหญ่ก็หนีไปคิดอีกพวกหนึ่งก็ถลำลงไปเพ่งคือลงไปจ้องเนี่ยไปเพ่งหลงไปในโลกของความคิดก็คือจิตมันฟุ้งซ่านคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เพลิดเพลินไปเรียกว่าเราย่อหย่อนในการปฏิบัติเรียกว่ากามสุขาริการุโยคอีกอันหนึ่งก็บังคับจิตให้นิ่งๆทื่อๆซื่อบื้ออยู่งั้นฉะนั้นทำตัวเองให้ลำบากเรียกอัตตากิลมัฏฐานุโยคจิตที่เป็นผู้รู้เนี่ยมันจะไม่ให้สุดโต่งไป2 ฝั่งนี้เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะเรื่องจิตที่จะเดินในทางสายกลางเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้านะเริ่มต้นด้วยเรื่องนี้ในปฐมเทศนาที่ท่านสอนปัญจวัคคีย์ท่านสอนบอกว่ามีความสุดโต่งอยู่2 ด้านที่ผู้ปฏิบัติไม่ควรทำอันหนึ่งคือกามสุขาริการุโยคการปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจตามกิเลสไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ควรทำแต่พวกเราทำอย่างเราเนี้ยปล่อยใจของเราหลงไปคิดโน่นคิดนี่ทั้งวันนะใจไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวไม่จะเอามรรคผลนิพพานที่ไหนมาอันที่2ที่ท่านไม่ให้ทำนะคืออัตตากิลมัฏฐานุโยคการทำตัวเองให้ลำบาก
เนี่ยเทศนาการแรกของพระพุทธเจ้านะจิตลงมาที่จุดนี้เป็นจุดแรกเลยไม่ให้ทำผิดสองด้านสุดโต่งสองด้านเพราะฉะนั้นเราอยากจะเข้าใจธรรมะของพระเจ้าเดินอยู่ในทางสายกลางได้ก็ต้องไม่ตกข้างซ้ายตกข้างขวานะคือสุดโต่งไปสองฝั่งเนี่ยวิธีที่จะฝึกจิตให้มันอยู่ในทางสายกลางทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วถ้าเราถลำลงไปเพ่งใจนิ่งซื่อบื้อขึ้นมาเนี่ยให้รู้ทันว่าเราบังคับมากไปแล้วหรือเราทำกรรมฐานเช่นเราพุทโธพุทโธไปหรือหายใจไปจิตหลงไปคิดเรื่องอื่นแล้วไม่คิดพุทโธแล้วให้เรารู้ทันว่าเนี่ยหลงไปแล้วย่อหย่อนไปแล้วงั้นเราเอามาหัดพุทโธพุทโธไปนะเป็นเครื่องอยู่ของจิตเมื่อไหร่จิตมันหลงมันฟุ้งซ่านมันจะไปคิดเรื่องอื่นมันจะไม่คิดพุทโธงั้นที่เราคิดพุทโธเนี่ยเพื่อเป็นเครื่องสังเกตเวลาจิตมันหลงมันจะลืมพุทโธไปคิดเรื่องอื่นแทนคิดร้อยเรื่องพันเรื่องหลวงพ่อเคยเจอครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะหลวงปู่สิมตอนนั้นหลวงพ่อพาพรรคพวกขึ้นไปกราบท่านหลายคนอยู่นะไปขึ้นไปส่วนใหญ่แก่ๆแล้วตอนนั้นหลวงพ่อไปเรียนสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงหลวงพ่อเป็นชั้นพิเศษเร็วนะได้ไปเรียนเร็วส่วนใหญ่เนี่ยใกล้ๆเกษียณนะเขาถึงให้ไปเรียนงั้นเรามีเพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยที่แก่มากๆเลย50กว่าใกล้ๆ60เนี่ยก็พากันไปกราบหลวงปู่สิมนะขึ้นถ้ำผาปล่องเรายังหนุ่มเราเดินเร็วขึ้นไปพอไปถึงข้างบนมีลูกกรงปิดอยู่มีประตูเหมือนประตูห้องแถวงั้นประตูเหล็กยืดๆเนี่ยนะปิดอยู่เห็นมีกรดกลางอยู่ข้างในหลังหนึ่งหลวงพ่อก็ถามพระมีพระเดินไปเดินมาบอกหลวงปู่อยู่ไหมบอกอยู่ในกรดนั่นแหละหลวงพ่อก็ดูสังเกตเข้าไปในกรดไม่มีอะไรเลยว่างเปล่าไม่มีอะไรเราก็สงสัยท่านไปไหนวะมองท่านไม่เห็นสักพักหนึ่งพวกคนแก่เพื่อนร่วมรุ่นเขาขึ้นมาทันพอเขาขึ้นมาถึงปากถ้ำหลวงปู่ออกมาจากกรดอยู่ในกรดจริงๆนะกรดก็บางๆเนี้ยแต่เราไม่เห็นท่านก็เดินยิ้มมานะควักลูกกุญแจมาเปิดประตูท่านบอกว่าเห็นขึ้นเขามาเหนื่อยก็เลยให้นั่งพักก่อนนะระหว่างที่นั่งรอคนอื่นเนี่ยท่านถือว่าให้หลวงพ่อนั่งพักได้ไม่เหนื่อยแต่คนแก่ขึ้นมาเนี่ยหอบแหกๆเลยท่านไม่ให้พักแล้วดูก็น่าสงสารเสร็จแล้วท่านเทศท่านให้นั่งขัดสมาธิเพชรนั่งเป็นไหมขัดสมาธิเพชรนั่งยากนะเจ็บถ้าไม่ชำนาญเนี่ยเจ็บมากๆเลยนี่หลวงปู่สิมชอบให้นั่งขัดเพชรไม่ชอบให้นั่งขัดราบขัดเพชรนี่มันจะไขว้กันนะไขว้พระพุทธรูปเชียงแสนไปดูจะนั่งขัดเพชรนี่ท่านก็เทศไปเรื่อยๆระหว่างเทศไปมีพี่คนหนึ่งชื่อพี่หมอไม่เอ่ยชื่อแกก็นึกในใจว่าเสียดายลูกสาวไปเรียนอยู่อเมริกาไม่ได้ฟังเทศดีๆของหลวงปู่นึกในใจหลวงปู่หยุดปุ๊บเลยหันมามองนะแล้วก็ท่านก็ดุเลยตัวฟังเทศอยู่ถ้ำผาปล่องเป็นห่วงลูกที่อเมริกาให้ห่วงตัวเองก่อนเถอะนะเป็นเวลาฟังธรรมเนี่ยครูบาอาจารย์แต่ก่อนดุจริงๆนะทำเล่นๆนะโดนเล่นงานน้องหลวงพ่อนะครูบาอาจารย์ไม่ดุเราภาวนา
ท่านจะเมตตานี่ท่านเทศจนจบแล้วเหลืออยู่2 คนเหลือหลวงพ่อกับพี่ผู้ชายคนที่นั่งขัดเพชรได้นอกนั้นหนีหมดละเอาขาออกทนไม่ไหวท่านก็ยิ้มนะแล้วท่านก็ถามไงนั่งขัดเพชรเจ็บไหมเจ็บขาไหมพี่ที่ไปด้วยที่เขานั่งได้เจ็บครับหลวงปู่ถามว่าขามันบอกว่าเจ็บเหรอนะแกก็ไม่เข้าใจที่ท่านสอนนะแกไปบอกท่านเจ็บจริงๆผมไม่ได้หลอกหลวงปู่หรอกที่จริงหลวงปู่กำลังสอนให้แยกธาตุแยกขันธ์ไอ้ที่นั่งเนี่ยร่างกายมันนั่งใช่ไหมความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแทรกอยู่ในร่างกายร่างกายมันนั่งขัดเพชรอยู่ก่อนนะความเจ็บปวดมาทีหลังเพราะฉะนั้นความเจ็บปวดไม่ใช่ร่างกายนะแล้วจิตที่เป็นคนดูมันอยู่ต่างหากจิตที่เป็นคนดูไม่ใช่ร่างกายจิตที่เป็นคนดูนะไม่ใช่ความเจ็บปวดแต่มันรู้ว่าร่างกายนั่งอยู่รู้ว่าความเจ็บปวดแทรกเข้ามาในร่างกายเนี่ยจิตเป็นคนรู้เนี่ยครูบาอาจารย์รุ่นเก่านะเวลาสอนนะท่านไม่พูดอย่างหลวงพ่อหรอกนะท่านจะพูดแบบฟังยากเราจะต้องเฉลียวใจฟังเอาถ้าเราฟังแล้วไม่เฉลียวใจนะเราก็จะหลงประเด็นไปอย่างท่านถามว่าขามันบอกว่าเจ็บเหรอเนี่ยท่านสอนให้แยกขันธ์ก็แยกไม่ถูกฟังไม่ถูกก็ไปบอกท่านว่าเจ็บจริงๆนะขามันไม่เคยบ่นว่าเจ็บนะเพราะขามันเป็นวัตถุมันบ่นไม่เป็นใจเราต่างหากที่บ่นความเจ็บปวดเกิดขึ้นใจบ่นก็ได้ใจไม่บ่นก็ได้ถ้าใจที่ไม่เคยฝึกมันก็บ่นลำพึงลำพันโอ้ยเจ็บอย่างโน้นอย่างนี้พวกเราก็หัดกรรมฐานนะหัดคอยดูร่างกายอยู่ส่วนหนึ่งความเจ็บปวดอยู่ส่วนหนึ่งจิตใจอยู่ส่วนหนึ่งฝึกเอาไว้3 อย่างนี้นะอย่างขณะเนี้ยร่างกายมันนั่งรู้สึกไหมร่างกายมันนั่งอยู่มันเมื่อยเห็นไหมความเมื่อยไม่ใช่ร่างกายความเมื่อยมันแทรกเข้ามาในร่างกายเห็นไหมร่างกายที่นั่งอยู่เนี่ยถูกรู้เป็นของถูกรู้ลองยิ้มสิลองยิ้มเห็นไหมร่างกายที่ยิ้มเนี่ยถูกรู้นะเราไม่ต้องไปหาว่าตัวรู้อยู่ที่ไหนนะเราแค่รู้ว่าร่างกายเป็นของถูกรู้ความปวดความเมื่อยในร่างกายก็ของถูกรู้นะใครเป็นคนรู้จิตมันเป็นคนรู้แต่เราไม่ต้องไปหาว่าจิตมันอยู่ที่ไหนหลวงปู่ดูลบอกใช้จิตแสวงหาจิตอีกกับหนึ่งก็ไม่เจอเพราะเราแค่เห็นร่างกายมันนั่งร่างกายมันหายใจร่างกายมันเดินร่างกายมันนอนร่างกายมันยืนร่างกายมันหายใจออกร่างกายมันหายใจเข้าใจเราเป็นคนดูเราจะเห็นในร่างกายไม่ใช่เราแล้วเวลามีความเจ็บความปวดอะไรเกิดขึ้นในร่างกายดูให้ดีๆร่างกายไม่บ่นแต่ใจบ่นร่างกายไม่บ่นเลยร่างกายเป็นวัตถุบ่นไม่เป็นใจเราต่างหากที่บ่นฝึกให้ได้3 ตัวนี้นะแยกขันธ์ให้ได้3 อย่างเนี้ยร่างกายอยู่อันหนึ่งความเจ็บปวดอยู่อันหนึ่งจิตที่เป็นคนดูอยู่อีกอันหนึ่งทำไมหลวงพ่อเน้นตรงนี้เพราะในห้องนี้ที่มาฟังเทศหลวงพ่อเนี้ยผู้อาวุโสเยอะนะแต่ละคนเขาเรียกว่าไม้ใกล้ฝั่งเวลาจะตายเนี่ยเจ็บมากนะถ้าไม่เคยฝึกจะทุรนทุรายเวลาจิตมันทุรนทุรายตายไปมันก็ไปทุกขตินี่ที่เราหลวงพ่อให้เราฝึกเนี่ยดูแต่ละคนอาวุโสทั้งนั้นนะเตรียมตัวตายได้แล้วเตรียมวิธีเตรียมตัวตายก็คือฝึกกรรมฐานแยกออกไปร่างกายอยู่ส่วนหนึ่งความเจ็บปวดอยู่ส่วนหนึ่งจิตใจที่เป็นคนรู้อยู่ส่วนหนึ่งแยกยังไงขณะนี้นั่งอยู่รู้สึกไหมใครมันนั่งร่างกายมันนั่งเนี่ยดูอย่างนี้ใครมันหายใจร่างกายมันหายใจ
นะลองยกมือหน่อยสิยกมือใครมันยกมือจิตเป็นคนยกมือหรือเปล่าร่างกายเป็นยกมือใช่ไหมเนี่ยจิตเป็นคนรู้เห็นร่างกายกระดุกกระดิกนะร่างกายยืนเดินนั่งนอนร่างกายหายใจออกหายใจเข้าเอาละพอแล้วยกไปกันแล้วใจล่องลอยหนีไปแล้วนะอย่างนั้นไม่รู้หรอกว่าร่างกายเคลื่อนไหวนะใจมันหนีไปงั้นพยายามฝึกนะอย่างขณะนี้เรานั่งอยู่รู้ว่าร่างกายมันนั่งขณะนี้หายใจอยู่รู้ว่าร่างกายมันหายใจนั่งไปมันปวดหลังมันเมื่อยเราก็เห็นความปวดมันเกิดขึ้นที่หลังมันไม่ใช่ร่างกายเพราะร่างกายที่แรกมันไม่ได้ปวดนะความปวดมันมาทีหลังเพราะงั้นมันคนละตัวกับร่างกายหรือความคันพอหลวงพ่อพูดถึงคันรู้สึกไหมเริ่มคันทันทีเลยทีแรกไม่คิดถึงคันนะพอคันแล้วมันก็อยากเกาใช่ไหมดูให้ดีร่างกายก็ส่วนหนึ่งนะความคันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งความคันเป็นตัวเวทนานะก็เหมือนความปวดความเมื่อยนั่นแหละความเจ็บนั่นแหละนี่ค่อยๆสังเกตไปพอร่างกายมันคันใจมันทุรนทุรายอยากเกาเห็นไหมร่างกายไม่บ่นนะแต่ใจทุรนทุรายนี่ค่อยๆเรียนค่อยๆสังเกตเข้าไปนะแยกร่างกายอยู่ส่วนหนึ่งเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์อยู่ส่วนหนึ่งจิตที่เป็นคนรู้คนดูอยู่ส่วนหนึ่งแล้วเวลาเราเจ็บหนักเราจะตายเนี่ยเรานอนหายใจเข้าแมวบางทีก็หายใจไม่ค่อยจะออกนะทรมานมากนะเราจะเห็นร่างกายมันทรมานนะใจเราเป็นคนดูนะจะเห็นอย่างนี้นะถ้าเราเคยฝึกแต่ถ้าไม่เคยฝึกก็ร่างกายมันทุกข์ขึ้นมานะมันกลายเป็นเราทุกข์พอเราทุกข์คราวนี้ใจเราทุรนทุรายแล้วแต่ถ้าเราเคยฝึกเราเห็นนะร่างกายมันอยู่เฉยๆแล้วความเจ็บความปวดมันแทรกมาอยู่ในร่างกายนะเป็นของที่ถูกรู้ถูกดูทั้งร่างกายก็ถูกรู้ความเจ็บก็ถูกรู้มีบทเรียนที่จะสอนพวกเรานะเวลาเราไปทำฟันเวลาทำฟันเนี่ยเป็นการฝึกดูกายดูใจได้ดีมากๆเลยเวลาทำฟันบาดเสียวไหมเวลาทำฟันเจ็บไหมเจ็บเนี่ยค่อยๆดูไปร่างกายที่มันนอนอ้าปากบอบางทีเจ็บมากน้ำตาไหลนะไม่ใช่น้ำลายนะน้ำตาไหลเห็นหน้าหมอมันสวยน้ำลายไหลอะไรงั้นคนละเรื่องนะแต่อย่างหมอก็เห็นแล้วน้ำตาไหลเลยนะมันเกินวัยงามไปแล้วนะเนี่ยตอนไปทำฟันนะมันหวาดเสียวตั้งแต่ได้ยินเสียงหมอเขาเปิดเครื่องมือแล้วเสียงมันยังกับเครื่องเจาะถนนนะเสียงเครื่องขูดหินปูนนะน่ากลัวแล้วตอนเขาเริ่มทำเราจะเห็นนะใจเราหวั่นไหวร่างกายมันก็จะเริ่มเจ็บจิ้มลงไปตรงนั้นก็เจ็บตรงนั้นทีแรกเหงือกฟันเราไม่ได้เจ็บแต่ถูกหมอแซะลงไปมันเจ็บเนี่ยความเจ็บมันเป็นคนละอันกับเหงือกความเจ็บเป็นคนละอันกับฟันค่อยๆสังเกตไปแล้วใจเราเนี่ยมันกลัวเห็นไหมร่างกายไม่ได้กลัวนะร่างกายเป็นวัตถุใจเราต่างหากที่กลัวเนี่ยไปฝึกเราจะแยกได้3ตัวร่างกายความเจ็บปวดแล้วก็จิตใจที่เป็นคนดูแต่เวลาถ้ามันเจ็บมากๆนะมันก็มีวิธีนะเราก็ย้ายจิตไปไว้ที่หัวแม่เท้าหัวแม่เท้าไม่ได้ถูกหมอไปแซะใช่ไหมหมอแซะที่นี่พอเราย้ายจิตไปอยู่ที่อื่นนะตรงนี้ไม่เจ็บละนะอันนี้เป็นอย่างนี้เรียกว่าสมถกรรมฐานนะเป็นเรื่องของสมาธินะหลวงตามหาบัวท่านเล่าว่าท่านไม่สบายฉันยานั้นเหม็นมากเลยยาจีนนะเหม็นมากไม่ได้ดูถูกคนจีนนะแต่ว่ายามันเหม็นนะท่านบอกว่าตอนจะฉันยานี่นะท่านเอาจิตไว้บนขื่อรู้จักขื่อไหมนะเด็กรุ่นนี้ไม่รู้จักแต่ฝ้าขื่อมันอยู่บนฝ้าไปอีกทีนี้เอาจิตหนีขึ้นไปอยู่ข้างบนนะไม่ได้กลิ่นละไม่ได้กลิ่นยาแล้วอย่างเนี้ยคนที่ฝึก
จิตชำนิชำนาญนะคล้ายๆเล่นกีฬาทางจิตชำนาญแล้วเนี่ยมีสมาธิดีๆนะเล่นอะไรพลิกแปลงได้เยอะเลยแต่ถ้าเราจะเอาของสำคัญไม่มัวแต่ไปนั่งเล่นบางคนเล่นโน้นเล่นนี้ไปเรื่อยในชาตินี้ไม่ได้ของจริงได้แต่ของเล่นถ้าอยากได้ของจริงนั่งอยู่เห็นว่าร่างกายมันนั่งอยู่พยักหน้าเห็นร่างกายมันพยักหน้าเกาอยู่เห็นร่างกายมันเกาเนี่ยเป็นคนดูไปเรื่อยๆแล้วถ้ามีความเจ็บปวดความคันความอะไรเกิดขึ้นในร่างกายคอยรู้ไปเราก็จะเห็นยังไงความรู้สึกเจ็บปวดความเมื่อยความคันอะไรเนี่ยก็เป็นของถูกรู้ถูกดูจิตมันเป็นคนดูถ้าทำได้เนี่ยจิตมันจะไม่กระเพื่อมหวั่นไหวถ้าทำไม่ได้เวลาความเจ็บปวดมันเกิดขึ้นในร่างกายมากๆเวลาจะตายนะความเจ็บปวดมันจะรุนแรงมันรุนแรงถึงขนาดตายเลยนะเพราะงั้นมันจะรุนแรงถ้าเราไม่เคยฝึกเนี่ยเราเวลาจะตายจะทุรนทุรายเวลาจิตทุรนทุรายเนี่ยทุกขติเป็นที่หวังได้พระพุทธเจ้าใช้คำนี้นะเวลาจิตเราเศร้าหมองเนี่ยทุกขติเป็นที่หวังได้ก็จะไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกมี4ที่ให้ไปแต่ถ้าจิตเราเป็นกุศลอยู่นะสุขติก็เป็นที่ไปวันนี้สอนให้เตรียมไปสุขตินะสอนเพราะดูแต่ละคนนะอาวุโสทั้งนั้นเลยนี่50ยังอะไรนะ60เกือบแล้วนะเนี่ยแต่ละคนมันก็เข้าคิวนะก็ต้องซ้อมถ้าเราไม่ซ้อมนะเราจะเสียใจทีหลังวันที่เราจะตายนะใจเราเศร้าหมองนะแล้วเราจะเสียดายว่าโธ่รู้อย่างนี้น่าจะฝึกกรรมฐานซะตั้งแต่แรกฝึกกรรมฐานก็ไม่ใช่ฝึกทนความเจ็บปวดนะฝึกแยกไปร่างกายอยู่ส่วนหนึ่งความเจ็บปวดอยู่ส่วนหนึ่งจิตเป็นคนดูอยู่ส่วนหนึ่งเนี่ยฝึกแยกไปเรื่อยต่อไปก็จะเห็นนะร่างกายมันเจ็บจิตไม่ได้เจ็บงั้นจิตไม่เศร้าหมองนะถ้าจิตไม่ได้ฝึกพอร่างกายเจ็บก็รู้สึกว่าจิตมันเจ็บไปด้วยพระพุทธเจ้าท่านเคยบอกนะว่าคนทั่วๆไปที่ไม่ได้ฝึกกรรมฐานเนี่ยเวลาเกิดความเจ็บปวดขึ้นที่ร่างกายเนี่ยมันจะเกิดความเจ็บปวดตามมาที่จิตใจจิตใจจะเศร้าหมองไปด้วยท่านบอกเหมือนถูกยิงด้วยลูกศรสมัยโบราณเขาใช้ลูกศรยุคนี้ก็ลูกธนูยิงถูกยิงลูกที่1ที่ร่างกายแล้วจะถูกซ้ำลูกที่2ที่จิตใจแต่ว่าสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยเจ็บที่กายเท่านั้นที่ใจเนี่ยจะไม่เศร้าหมองคล้ายๆถ้าถูกยิงก็ถูกยิงด้วยธนูดอกเดียวเข้าที่กายไม่โดนซ้ำเข้าที่ใจเนี่ยการที่เราจะฝึกกรรมฐานนะมันจะได้ประโยชน์ตรงนี้เพราะใจเราสงบใจเราร่มเย็นนะเราเห็นร่างกายมันกำลังจะตายร่างกายหายใจไม่ออกดิ้นกระดักกระแดกกระดักกระแดกอยู่จิตเป็นคนดูอยู่นะถ้าใจเราเข้มแข็งพอนะเราได้ธรรมะในขณะนั้นบางท่านเป็นพระอรหันต์ในขณะที่กำลังตายมีหลายองค์นะอย่างพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยสีหามาตย์อะไรพวกนี้เป็นฆราวาสแล้วเวลาจะตายเนี่ยท่านเห็นร่างกายมันตายใจท่านเป็นแค่คนดูท่านไม่เศร้าหมองแล้วก็ไม่ยึดถือกายไม่ยึดถือใจมันรู้พระอรหันต์ถ้ายังยึดถืออยู่นะยังยึดถืออยู่เราเห็นทีแรกเห็นร่างกายมันเจ็บป่วยมันนอนดิ้นอยู่จิตเป็นคนดูรู้เลยร่างกายไม่ใช่ตัวเราความเจ็บปวดไม่ใช่ตัวเราจิตที่เป็นคนรู้ไม่ใช่ตัวเราถ้าเห็นอย่างนี้ได้พระโสดาบันมีคนทำได้นะมีคนทำได้นี่มันก็อยู่ที่พวกเราเลยจะฝึกไม่ฝึกหลักสูตรของพระพุทธเจ้าธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้เอาไว้ฟังเล่นไม่ได้เอาไว้ฟังเอาบุญที่จะฟังเอาบุญกระจอกนะได้บุญไหมได้นิดเดียวถ้าฟังแล้วเอามาปฏิบัติเนี่ยได้บุญใหญ่นะอาจจะได้มรรคได้ผลนะเพราะฉะนั้นพยายามฝึกร่างกายอยู่ส่วนหนึ่งความสุขทุกข์อยู่ส่วนหนึ่ง
จิตใจเป็นคนรู้คนดูฝึกอย่างนี้เรื่อยๆทุกวันทุกวันถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิเดินจงกรมนะฝึกให้จิตมันได้พักผ่อนจิตมันพักผ่อนพอสมควรมีเรี่ยวมีแรงแล้วก็ดูไปร่างกายเป็นของถูกดูความสุขทุกข์มันของถูกดูจิตใจเป็นผู้รู้ผู้ดูนะไม่มีอันไหนเลยที่คงที่ร่างกายก็ไม่คงที่ความสุขทุกข์ก็ไม่คงที่จิตใจเราก็ไม่คงที่อันนี้เรียกว่าเห็นอนิจจังเห็นนะร่างกายมันถูกความทุกข์บีบคั้นความทุกข์เองก็ถูกความทุกข์บีบคั้นความทุกข์คำว่าความทุกข์เนี่ยหมายถึงความบีบคั้นตัวเนี้ยแล้วก็มันบังคับไม่ได้อย่างสั่งร่างกายว่าอย่าเจ็บยังสั่งไม่ได้ตรงที่สั่งไม่ได้เรียกว่าอนัตตาเนี่ยเวลาเราเจริญปัญญานะต้องเห็นอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตาอนิจจังก็คือของซึ่งมันเคยมีแล้วมันไม่มีทุกขังก็คือของซึ่งกำลังมีเนี่ยกำลังถูกบีบคั้นให้แตกสลายให้ไม่มีให้หมดไปสิ้นไปนี่เรียกว่าทุกข์อนัตตาหมายถึงของทั้งหลายจะมีหรือจะไม่มีเป็นเพราะเหตุไม่ใช่เพราะเราสั่งเนี่ยถ้าเราภาวนาจนเห็นนะร่างกายเราก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์จิตใจเราก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นะถ้าเห็นอย่างท่องแท้นั่นนะที่สุดแห่งทุกข์จะบรรลุพระอรหันต์ก็ตรงนั้นแหละไม่ใช่เรื่องยากถ้าเรารู้วิธีนี้เมื่อรู้วิธีแล้วลงมือทำฝึกซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกวันทุกวันอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปเลยเฉยๆแล้วอย่ามาคร่ำครวญทีหลังว่าโถรู้งี้ภาวนาไปนานแล้วตอนจะตายแล้วเนี่ยภาวนาไม่ไหวแล้วถ้าไม่เคยฝึกมันเจ็บมากมันคล้ายๆคนตกน้ำคนตกน้ำเนี่ยถ้าว่ายน้ำเป็นตั้งแต่ก่อนตกน้ำตกน้ำลงไปก็ไม่เป็นไรยังว่ายได้แต่ถ้าไม่เคยฝึกว่ายน้ำตกน้ำลงไปก่อนนะแล้วมาถามหาวิธีว่าว่ายน้ำเขาทำยังไงตายแน่นอนไม่ได้เรื่องกรรมฐานเหมือนกันต้องฝึกซะก่อนที่จะเจ็บหนักฝึกซะก่อนที่จะตายรอจนเจ็บหนักรอจนจะตายมิตายแหล่แล้วจะมาถามว่าจะฝึกยังไงไม่ได้เรื่องหรอกบางคนก็มาสอนกันนะท่องไว้พระอรหันต์พระอรหันต์ท่องไปท่องมาแล้วมันต่อท้ายเลยมันกลายเป็นหมูหันไปเลยนะใจมันชอบอย่างนั้นนะมันไม่ได้จริงเพราะฉะนั้นเราต้องภาวนานะเราช่วยตัวเองได้ในนาทีสุดท้ายของชีวิตไม่ต้องรอคนอื่นมาบอกเราหวังพึ่งคนอื่นมันไม่แน่นอนต้องพึ่งตัวเองให้ได้พอไหวไหมถ้าไหวก็บุญของพวกเราแหละถ้าไม่ไหวก็ไปทำต่อชาติต่อไปชาตินี้ทุกข์ไปก่อนนะหลวงพ่อไม่บังคับว่าต้องทำนะกฎแห่งกรรมมันจะให้รางวัลเราหรือลงโทษเราเองถ้าเราขยันภาวนานะกฎแห่งกรรมก็จะให้รางวัลเราได้รับความร่มเย็นเป็นสุขถ้าเราตามใจกิเลสไปเรื่อยๆกฎแห่งกรรมก็เล่นงานเราจิตใจเราจะเศร้าหมองเวลาตายก็ทุรนทุรายไม่ได้เรื่องใครก็ช่วยไม่ได้นาทีสุดท้ายเวลาจะตายจริงหูมันดับนะไม่ได้ยินตาเขาไม่เห็นหูก็ไม่ได้ยินเหลือแต่ใจเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ฝึกใจไว้ให้ดีไปทุกขติหลวงพ่อไม่ได้ชวนพวกเราทุกคนไปนิพพานนะไม่ได้ชวนทุกคนไปสุคติแล้วก็ไม่ได้แนะนำให้ไปทุกขติแต่พวกเราจะไปตามทางที่เราเลือกของเราเองพอสมควรนี่ไม่รู้กี่นาทีแล้วไม่มีนาฬิกาครึ่งไหมครึ่งชั่วโมงตามสูตรตั้งใจไว้เทศครึ่งชั่วโมงรับพรยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนตีสาคลังเอวาเมวายโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจตังปฏิตังตุมหังคิปเมวาสมิจจตุสัพเพปูเรนตูสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะอาภิวาทนาสีเลสนิจจังวุธาปจายโนจตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง